สวัสดีค่ะจะมาเล่าให้ฟังทริปที่โมไปสเปนมานะคะไปจิโรนาสเปนค่ะก็จะเป็นการไปทริปกับริชาร์ดมิลนะคะก็เป็นทริปที่แบบว่าเอ็กซ์คลูซีฟมากๆเหมือนเป็นงานครั้งแรกของเขาเลยที่เขาจัดแบบเป็นงานให้แอมบาสเดอร์ของเขามารวมกันแล้วก็เหมือนเป็น Friend and Family อ่ะงานที่เขาชวนคนน้อยมากฝากดูแลคุณตาคุณยายนะมิ้นแล้วก็ฝากดูแลมาคินด้วยนะคะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับเพิ่งตื่นเลยครับถึงแล้วค่ะติดสิวหน่อยเม็ดระหว่างพูดเพื่อไม่ให้กวนใจทุกคนนี่เรานั่งมา12ชั่วโมงบวกชัน12ชั่วโมงกว่าก็ทั้งหมด56ชั่วโมงครับบวกกับโอเคก็คือนอนเต็มอิ่มนั้นชื่อ Camero มันจะไม่เป็นสนามกอล์ฟที่เคยแข่ง EGA งานนี้ริชาร์ดมิลก็เชิญแบบพวกแขกเขามากับพวกพาร์ทเนอร์เขามาหวังว่าจะเจอพวกนาดาวชาลส์แคลร์อะไรพวกนี้เขาไม่ค่อยบอกอะไรไม่ค่อยบอกความเขาเป็นความลับมากว่าให้การ์ดกล่อง1ใบใหญ่ๆมานะเป็นกล่องสีแดงใหญ่มากข้างในให้กระดาษสีทองมา1แผ่นบอกเป็น golden ticket แค่นั้นจบมาเนี่ยเขาก็จะบอกด้วยว่าห้ามลงโซเชียลมีเดียก่อนอีเวนต์จะจบก็เดาว่าเรื่องความปลอดภัยพอไปถึงเขามีคนมารับที่สนามบินเราเลยเราก็มีบริการนอกเครื่องแบบส่งเราจากทางออกที่สนามบินอะมาส่งถึงรถเลยนะเพราะว่าเป็นอะไรมันก็จะมีความแบบเรื่องความไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็แขกที่มาเขาก็จะให้ทุกคนใส่นาฬิกาไว้ซึ่งมันก็สุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบว่ามีบุคคลนอกเครื่องแบบติดตามมาอะไรเงี้ยเป็นไงคะดีนะบรรยากาศดีอากาศดีหอมชื่นใจได้กลิ่นอึม้าตลอดเวลา ไม่รู้มันคือปุ๋ยมันคือม้าจริงๆแต่สวยมากเลยนะเนี่ยนี่ตรงนี้เหมือนน่าจะเป็นที่เรากินได้ยินอีเวนต์เนี่ยของริชาร์ดมิลเขาทำเป็นชื่อว่า Family Fair นะครับเขาบอกเซอร์ไพรส์เยอะมากรอชมเลยค่ะตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นคนตื่นเต้นก็คือคนนี้แหละค่ะเขามีนี่ให้ด้วยกล้องริชาร์ดมิลเป็นโพลารอยด์มาใส่ตรงนี้ใช่เล่มนี้เหมือนเขาโชว์ให้ดูว่าเขาอ่ะมี friends เป็นใครบ้างอย่างเงี้ยนาดาวใช่ไหมครับแล้วก็มีชาร์ลส์ เลคแคร์มีอะไรพวกเนี้ยเขาคงจะมางานนี้กันแล้วก็เหลือเป็นหน้าเนี่ยให้ถ่ายโพลารอยด์แล้วก็เอามาแปะของเยอะมากเลยอ่ะแก้หกเดี๋ยวขึ้นไปปั๊มนมยังอยู่ในภารกิจปั๊มนมภารกิจอยู่กับน้องอาบน้ำนั่งพักเล็กน้อยแล้วก็หิวแล้วก็ลงมาทานกลางวันกันค่ะตอนเราเช็คอินเขาบอกว่าเราเป็นเกสต์ห้องแรกเลยห้องแรกห้องเราเลขสวยด้วย111แล้วก็เมื่อกี้เจอ CEO ของเอเชียแปซิฟิกกับลูกสาวของริชาร์ดมิลด้วยพาลงมากินข้าวบรรยากาศก็ดีมากเลยอากาศกำลังเย็นๆสบายๆเราใจไม่ถึงจริงเราอยากนั่งข้างนอกแต่แดดมันลงหัวหน่อยก็เดี๋ยวค่อยออกไปเอเชียก็เลยมาหลบที่นี่ใช่ของแท้มันเป็นรีสอร์ทที่เป็นแบบเป็นเหมือนเป็นกอล์ฟคลับอะก็จะมีแบบให้ตีกอล์ฟมีเทนนิสมีว่ายน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเหมือนไปใช้เวลาไปสปาไปอะไรเงี้ยแอมบาสเดอร์ของเขาก็จะเป็นแบบเป็นสายแบบนักกีฬาเช่นชาร์ลส์ เลคแคร์ที่เพิ่งแบบได้แชมป์ F1 ไปแล้วก็มีแบบบาวัสันนักกอล์ฟที่แบบว่าชื่อดังเจอนาดาวนักเทนนิสอะไรเงี้ยแล้วก็เจอนักดำน้ำเจอทุกกีฬาแต่ว่านักเทนนิสนักกระโดดไกลอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนที่แบบเป็นแอมบาสเดอร์ของเขาซึ่งเหมือนริชาร์ดมิลเขาก็จะมีพาร์ทเนอร์ที่เป็นแบบเป็นสายกีฬาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาสามารถใส่นาฬิกาในการเล่นกีฬาของเขาได้อะไรเงี้ยก็คือทุกคนชิลมากเป็นงานที่แบบชิลมากแล้วก็จะได้เจอแบบลูกของริชาร์ดมิลมีอเล็กซ์กับอแมนดาใช่ไหมคะเป็นงานเหมือนที่ไม่ใช่งานก็คือแบบไม่ได้มีสื่อเหมือนแค่แบบว่าให้ทุกคนที่แบบเหมือนเป็น family ของริชาร์ดมิลมาเจอกันมาใช้เวลาร่วมกันอย่างเงี้ยคือใช่ไหมตื่นตาตื่นใจโดยเฉพาะแบบตอนเจอชาร์ลส์ เลคแคร์คือแบบน่ารักมากเลยแล้วเขาก็มีพาน้องหมามาด้วยอ่ะน้องหมาก็แบบน่ารักมากๆเลยแล้วทุกคนก็คือแบบชิลทุกคนก็แบบแต่งตัวชิลแล้วก็มาเล่นกีฬาอย่างแบบว่าให้เล่นเบตองอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปนั่งไปโยนเบตองอะไรเงี้ยแล้วก็ไปมองอะไรอย่างเงี้ย
แอบไปกินหมูแล้ว ที่เรามาเปิดงานอันนี้ คนแรกเลยอ่ะ รักพี่แบมบี้ไหมคะ มันจะเป็นที่ภูเขาง่วงนอน มันมีง่วงนอน ดูสิมือนาป้าผมมาเยอะมอง เอามาทำอะไรคะ ผมไม่ได้มาเลยผมเบบี้ผมถอนเดินใต้เบบี้เดินเนี่ย ใจร้อนอยู่ ไฟร้อนไหมคะ มาอยู่หน้า ร้อนมากจริงจุดตั้งกันก็ได้ How to get How to get ขึ้นไม่ไหวอ่ะ เขียนก็ได้ครับ กับข้างนี่ชาดา วันนี้จะมีอีเวนต์วันแรกของ IM พาร์ทเนอร์มาเต็มเลยอะเราแอบเขินในการฟิล์ม YouTube นิดหน่อยแต่ว่าจะพยายามเก็บภาพกับวิดีโอมาฝาก เขาก็ค่อนข้างจะเก็บเป็นแบบ ความลับ ความลับไม่ให้ถ่าย เมื่อวานเจอชาลส์แคลร์เจอนาดาวบับบ้าวัตสันเขาบอกมิเชลโยจะมาคืนนี้ ก็สนุกดี เขาก็เฟรนลี่กันมาก เล่นโพตองยืนมาคุยเดินคุยเล่นกันอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าโฟตอง โอเปตอง ไม่ใช่นะ เปตองโปตองแย่ละ คืนแรกเลยที่เป็นงานของเขาก็จะเป็นงานแบบเหมือนเป็น Family Fair เขาก็จะจัดขึ้นมาแบบยิ่งใหญ่มากทำเหมือนเป็นแบบเซอร์คัสขึ้นมาก็คือมีรถไฟเหมือนเป็นรถลากในเซอร์คัสมารับตรงหน้าโรงแรมใช่ไหมคะแล้วก็ขับไปอีกสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบโล่งๆแล้วเขาก็มาทำเป็นเต็นท์เซอร์คัสขึ้นมาแล้วก็มีแบบฟู้ดทรัคแต่ละทวีปอะไรเงี้ยมาเหมือนมาแข่งกันแล้วก็ให้ทุกคนมาโหวตว่าแบบใครได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเหมือนเป็นฝั่งเจแปนฝั่งญี่ปุ่นได้ไปเขาก็จะมีเหมือนเป็นเกมอะไรเงี้ยกระจุกกระจิกน่ารักมากเลยมีป๊อปคอร์นให้ทำเครปมีเกมให้เล่น มีแบบบอลมีอะไรแบบน่ารักมากอ่ะคือแบบว่าน่ารักมากเขาจะมีกล้องโพลารอยด์ให้อันหนึ่งซึ่งเราก็จะถ่ายแล้วก็ไปใส่ในหนังสือเขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบหนังสือให้ สวยจังเลย นั่งบนรถ นี่เราติดขบวนทั้งคันยาวไปถึงข้างหลังนะครับมีเราคนเดียวออกมาสายสุด ภารกิจมันเยอะมันต้องปั๊มนมล้างขวดนมอะนะกว่าจะได้พักผ่อนนะ งานจริงจังมากเลย น่ารักด้วยดูมีบอลลูนของเล่นเต็มเลย พอตรงทีมเซอร์คัสเสร็จเขาก็จะมีให้แบบแอมบาสเดอร์ของเขามายืนล้อมแล้วก็เป็นตัวอเล็กซ์กับอแมนด้านั่งอยู่ตรงกลางเหมือนมาพูดเกี่ยวกับแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะก็แบบเป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นคือเขาทำให้มันดูแบบฟีลแบบอบอุ่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอจบจากตรงนั้นย้ายไป after party กันต่อ Y'all have run the company. And Alex, it's been nothing but a pleasure and an honor. Hey, he won the Masters. Buddy, I'd like to thank unfortunately, but Amanda, Alex, and all the ambassadors, the different clients. Oh!
จุ๊บเหรอคะออกกำลังกายขนาด ทานแบบไม่หมดครับ แบบไม่หมดครับ เราจะละเมอไหม คิดอะไรอ่ะคิดอะไรคิดอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย พอมาถึงดินเนอร์วันสุดท้ายเหมือนเป็นดินเนอร์แล้วก็มีให้ออคชั่นด้วยคืองานเขาก็จะมีแบบเหมือนมีเอาของจากแอมบาสเดอร์ของเขาเนี่ยมาประมูลด้วยเพื่อที่จะนำเงินไปเป็นชาริตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นเราก็ไปดูแบบมันก็เขาก็จะจัดเป็นห้องแล้วก็จะดูให้ว่ามีแบบมีอะไรประมูลบ้างก็จะมีแบบชุดแข่งรถอยู่ประมาณ 3-4 ชุดแล้วก็มีแบบไปพักรีสอร์ทที่หนึ่งแล้วก็ได้ตีกอล์ฟกับบ้าวัดซ่านอะไรเงี้ยบ้ามาสอนให้1 วันหรือแบบเป็นเทนนิสมาเรียนเทนนิสกับนาดาวหรือว่าจะเป็นแบบรองเท้ากีฬาที่แบบนักกีฬาคนนี้ใช้แข่งกีฬานี้หรือชุดดำน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เซนก็เข้าไปดูในห้องนั้นแล้วก็มีเล็งไว้คือชุดแข่งรถเราเล็งไว้2 ชุดก็คือชุดอันนึงของชาร์ลส์ เลอแคลร์เป็นสีแดงเฟอร์รารี่ใช่ไหมคะประมูลไปสูงมากแบบว่า6 ล้านอะไรอย่างเงี้ยตู้ไม่ไหวชุดที่เราเล็งไว้อีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดแข่งรถเหมือนกันเป็นของนักแข่งรถที่ชื่อว่าลีลูเป็นแบบว่าดาวรุ่งของนักแข่งรถเลยแล้วก็เป็นนักแข่งรถหญิงคนแรกในทีมเฟอร์รารี่ด้วยนะคะเป็นชุดสีขาวเราก็เล็งไว้แล้วว่ามี2 ชุดนี้พอมาถึงชุดนี้เราก็คิดว่าเอาไงดีสู้ไม่สู้ แล้วก็สรุปได้มาในราคาที่โอ้ก็โอเคพอได้อยู่แต่พอตอนนี้ยังไม่ได้มาก็เดี๋ยวจะเอามาติดไว้ที่บ้านสักที่หนึ่งเพราะมันก็เหมือนเป็นแบบความทรงจำครั้งหนึ่งที่เราได้ไปออคชั่นมาจากงานนี้นะคะก็เดี๋ยวถ้าเอามาติดบ้านเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดู Value at the front. At the front. support 他了， Three. 你懂的。 Three five. And that is a piece from beside the crash. เราถ่ายวิดีโอมาได้น้อยมากเลยต้องมาแบบถ่ายเป็นรูปเอาเพราะว่าคือมันแบบว่าไม่มีใครถ่ายรูปเลยคือคนถ่ายรูปน้อยมากที่จะแบบมีคนหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ยเผื่อพี่เซนโบก็อยากถ่ายมาทุกคนดูนะแต่ว่ามันจะดูเด๋อเกินไปถ้าเราหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายตลอดเวลาอะไรเงี้ยมีแบบนิดหน่อยเพราะให้ดูเป็นบรรยากาศอะไรอย่างงี้ค่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง อดอุ้มเลย จบไปได้ด้วยดีค่ะกับทริปนี้แล้วก็กลับมา2 วันก็จะต้องมีไปถ่ายมูทิโกคืออะไรรู้ไหมมันก็คือผลิตภัณฑ์ที่มิวตั้งใจทำมากเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยเร่งน้ำนมค่ะช่วยเรื่องของคุณภาพของน้ำนมแม่ด้วยเพราะว่าด้วยความที่เรามีลูกคนที่2แล้วเราก็เห็นความสำคัญของน้ำนมแม่มากคือไม่มีอะไรสามารถมาทดแทนได้หรือว่ามีใครสามารถทำขึ้นมาเรียนแบบได้อะไรเงี้ยตัวทองแรกอะรู้สึกว่าเรื่องน้ำนมแม่มันแบบเฮ้ยมันยากกว่าที่คิดอะมันยากกว่าเลี้ยงลูกอีกอะเรื่องของน้ำนมมันแบบมันตลอดทั้งวันเลยนะยิ่งแบบช่วงแรกคือต้องสลับกันปั๊มนมเข้าเต้าปั๊มนมอะไรเงี้ยวนทุก 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนมมาน้อยก็เครียดลูกกินไม่พอก็เครียดพ่อน้ำนมอุดตันหรือแบบว่าท่อยังไม่เปิดต้องให้คนมาแบบเปิดท่ออะไรเงี้ยคือผ่านตรงนั้นมาค่ะท้องคนที่2มาคินก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงให้เรื่องตรงนี้มันง่ายขึ้นได้ไหมวะมันจะมีอะไรช่วยเราได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เรื่องตรงมันเป็นเรื่องง่ายอ่ะตอนนั้นก็เลยได้คุยกับคุณหมอนักโภชนาการอะไรปรึกษาดูอะไรเงี้ยก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งก็คือมูทิโกรนั่นเองค่ะมีส่วนผสมหลักก็คือหัวปลีซึ่งหัวปลีนี่เราก็แบบเยอะมากเลยนะซองนึงเทียบเท่ากับหัวปลี2 ลูกมาสกัดอะก็คือแบบเยอะมากมีลูกซัดมีอินทผลัมมีใบเตยมีขิงด้วยทุกอย่างก็คือเป็นสารอาหารที่จำเป็นกับคุณแม่หลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหทำมาตั้งแต่ตอนท้องมาคินอะทดลองใช้เองตั้งแต่คลอด
เลยคลอดมาเดย์วันก็คือเนี่ยอินแล้วเราก็อยากทดลองด้วยตัวเองไงมันเวิร์กจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มวิตามินไปเรื่อยจนเนี่ยแหละค่ะลูก6 เดือนแล้วค่ะก็รู้สึกว่าโอเคใช่ละได้ละเรื่องน้ำนมไม่มีปัญหาเลยท้องนี้ก็คือแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเลิศอะผลิตภัณฑ์เนี้ยพร้อมแล้วพร้อมที่จะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังแล้วพร้อมที่จะเอามาขายแล้วก็นี่แหละได้มาเป็นมูทิโกค่ะกลับมาจากสเปน2 วันก็เลยมีถ่ายมูทิโกก็พาน้องมาคินมาถ่ายด้วยค่ะชอบนั่งเลย เอ้ยจะมีน่ารักเนี่ยครับ วันนี้ผมมาถ่ายเงินมันเป็นเวลาพักผ่อนของเซเลบเบรกไม่มีถ่ายนะผมก็กินชีส ฝากมูทิโกด้วยนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็คืออยากให้เรื่องนมเป็นเรื่องง่ายเรื่องน้ำนมทำให้น้ำนมเยอะแล้วก็ช่วยเพิ่มคุณภาพของน้ำนมด้วยในนี้ก็จะมีสมุนไพร7 ชนิดนะคะแล้วก็ใส่วิตามินไปอีก13 ชนิดซึ่งวิตามินเหล่านี้ก็จะบำรุงตัวคุณแม่ด้วยให้คุณแม่ไม่โทรมพอคุณแม่ไม่โทรมคุณแม่มีพลังงานดีคุณแม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอคุณแม่ก็จะได้น้ำนมที่มีคุณภาพซึ่งน้ำนมคุณภาพเนี้ยก็จะส่งไปยังลูกน้อยนะคะให้ลูกน้อยได้มีน้ำนมกินไปเลยยาวๆเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณแม่หลังคลอดนะคะแล้วก็มีตัวช่วยเป็นมูทิโกคอยช่วยคุณแม่นะคะก็ฝากมูทิโกด้วยนะคะได้ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย